ดีวันนี้อยู่คนเดียวด้วยค่ะแฟนยังไม่มาจากทำงานเลยของลูกค้าปลากรอบใช่ไหมคะเท่าไหร่นะครับ59ค่ะลูกค้าลงเป็น9หมดเลยนะค่ะที่เป็นน้ำปั่นก็ลงเป็น9พรุ่งนี้มี9หรือเปล่าไม่รู้เลขดีค่ะเลขดีเลข9